สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะขอนำเสนอเกมใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจและเพิ่งถูก Publish ทาง Steam ในวันอังคารที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ คือเกม Democracy 4 ครับ Democracy 4 เป็นเกมที่ให้เราเป็นนายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีของบางประเทศแล้วบริหารประเทศผ่านกลไกต่างๆในระบอบประชาธิปไตยครับโดยเกมนี้จะเป็นแบบ Turn หรือ Turn Based โดยแต่ละ Turn กินระยะเวลา1 ไตรมาสหรือ 3 เดือนนะครับเกมนี้จะไม่มีการชนะครับจะมีเพียงการแพ้หรือจุดจบซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเราแพ้การเลือกตั้งหลังบริหารประเทศจนครบวาระเช่น4 ปีหรือ5 ปีหรือเมื่อเราถูกลอบสังหารจนเสียชีวิตครับดังนั้นเป้าหมายของเกมคือการอยู่บริหารประเทศให้นานที่สุดหรือบางท่านจะมีเป้าหมายแปลงประเทศให้กลายเป็นแบบที่ต้องการก็ได้นะครับเช่นผมเห็นยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติบางท่านเล่นบางเกมโดยตั้งเป้าให้พลเมืองทุกคนของสหราชอาณาจักรกลายเป็นสังคมนิยมหรือโซเชียลิสต์หรือบางท่านอาจจะอยากทำให้ประเทศกลายเป็นเผด็จการก็ลองดูได้ครับจุดเด่นของเกมนี้คือการใช้เทคโนโลยี Neural Network ในการโมเดลความเห็นความเชื่อความคิดและอคติต่างๆของพลเมืองเสมือนจริงหลายพันคนซึ่งเป็นเกมจำลองสถานการณ์ทางการเมืองนะครับดังที่โฆษณาโดย Publisher คือ Steam ครับเกม Democracy 4 นี้เป็นเกม Democracy Edition ที่ 4 ของค่าย Positech Games ครับตัวผมเองเคยเล่น Democracy 3 และ Democracy 4 Alpha Version มาแล้วส่วนเวอร์ชันที่เพิ่งถูก Publish ทาง Steam นี้คือ Beta Version ซึ่งขายในราคา379 บาทซึ่งไม่แพงนะครับและถูกกว่า Alpha Version ที่ผมซื้อผ่านช่องทางอื่นด้วยคือ 26.99 เหรียญสหรัฐครับต่อไปผมจะนำทุกท่านเข้ามาชม UI หรือ User Interface ของเกมนะครับเมื่อกดเริ่มเกมใหม่หน้าแรกที่เราเห็นจะให้เราเลือกประเทศที่จะบริหารขณะนี้ผู้พัฒนาเกมใส่ไว้แล้ว5 ประเทศตามไอคอนด้านล่างคือสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเยอรมนีฝรั่งเศสและแคนาดาโดยเมื่อเรากดที่แต่ละไอคอนจะปรากฏข้อมูลเกี่ยวกับประเทศนั้นครับนอกจากนี้เราจะเห็นไอคอนแผนที่ของประเทศที่ยังไม่ได้ระบายสีซึ่งเรายังใช้เมาส์กดเลือกไม่ได้แก่ออสเตรเลียอิตาลีและสเปนแสดงว่าผู้พัฒนาเกมมีความตั้งใจจะเพิ่มประเทศเหล่านี้ต่อไปครับและแม้ว่าตอนนี้เรายังจะไม่เห็นของประเทศไทยผมก็หวังว่าพัฒนาเกมจะสนใจเพิ่มประเทศไทยด้วยดังเช่นที่นักรัฐศาสตร์ทั่วโลกกำลังสนใจประเทศไทยในฐานะกรณีศึกษานะครับและเราท่านที่อยากเห็นประเทศไทยอยู่ในเกมนี้ก็สามารถกระทำได้โดยการช่วยกันอุดหนุนและเผยแพร่เกมนี้ครับและจะเป็นความกรุณาอย่างสูงหากจะเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับตอนนี้เราลองเลือกอังกฤษก่อนนะครับหน้าต่อไปจะเป็นการคัสตอมไมซ์เกมของเราครับโดยเราสามารถตั้งชื่อพรรคการเมืองของเราโดยเลือกจากลิสต์ที่มีอยู่หรือเขียนชื่อขึ้นใหม่ก็ได้ครับรวมไปถึงชื่อของพรรคฝ่ายค้านอื่นๆด้วยนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มีการเลือกตั้งแบบบังคับ compulsory voting หรือไม่และจะต้องมีเพียง3 พรรคการเมืองหรือไม่และเราสามารถเลือกระดับความยากความไม่สนใจทางการเมืองของประชากรหรือ apathy นะครับ socialism หรือความเป็นสังคมนิยมภายใน liberalism หรือความเป็นเสรีนิยมภายในขนาดของวัฏจักรเศรษฐกิจและหนี้สาธารณะครับเมื่อทุกท่านเริ่มเล่นเกมท่านสามารถปล่อยไว้ใน Default Mode ก่อนได้ครับไม่จำเป็นต้องปรับแก้อะไรนะครับเมื่อเรากด Play เราก็จะเห็นหน้าแสดงข้อความที่แสดงความยินดีในชัยชนะจากการเลือกตั้งและกล่าวว่าประเทศของเรามีปัญหาระยะสั้นจำนวนหนึ่งที่ต้องแก้ไขให้เร็วที่สุดและเราต้องพยายามยกระดับคุณภาพชีวิตของพลเมืองในระยะยาวแล้วข้อความนี้ยังเตือนด้วยว่าเราจะต้องผ่านการเลือกตั้งใหม่ในอีก5 ปีหรือ20 เทิร์นดังนั้น
เราต้องติดตามผลสำรวจความคิดเห็นและจำนวนสมาชิกของพรรคครับ นอกจากนี้หน้าต่างนี้ยังนำตัวแปรสำคัญ6ตัวมาโชว์ให้เราดูด้วยนะครับได้แก่ GDP สุขภาพของประชากรการศึกษาของประชากรการว่างงานอาชญากรรมและความยากจนสีเหลืองแสดงว่าตัวแปรเหล่านั้นมีค่าอยู่ในระดับกลางหากเป็นสีแดงแสดงว่าตัวแปรนั้นมีค่าในระดับที่เป็นปัญหาและหากเป็นสีเขียวตัวแปรนั้นมีค่าในระดับที่ดีครับเมื่อเรากดเริ่มวาระการบริหารประเทศจะปรากฏหน้า UI หรือ User Interface หลักนะครับอาจจะดูยุ่งสักหน่อยแต่ถ้าเข้าใจแล้วจะไม่ยากครับ UI นี้จะแบ่งได้ทั้งหมด5โซนครับโซนแรกคือกลุ่มของบาร์ชาร์ตโดยบาร์บนสุดจะแสดงความนิยมในตัวรัฐบาลของเราส่วนบาร์ชาร์ตที่เหลือจะแสดงความพึงพอใจและจำนวนสมาชิกของกลุ่มของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือ Voter Group โดยระดับความพึงพอใจจะแสดงโดยบาร์สีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงส่วนจำนวนสมาชิกที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมดจะแสดงโดยบาร์สีอ่อนที่วางอยู่ด้านหลังครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือ Voter แต่ละคนจะสามารถถูกระบุได้ว่าอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในสเปกตรัม3สเปกตรัมดังนี้ครับ 1. Capitalist หรือทุนนิยมหรือ Socialist สังคมนิยม 2. Conservatives อนุรักษ์นิยมหรือ Liberal เสรีนิยมและ 3. Wealthy หรือ Middle Income หรือ Poor เช่นคุณบรูซอาจจะเป็นทุนนิยมอนุรักษ์นิยมและผู้มีรายได้ระดับปานกลางในเวลาเดียวกันได้ครับนอกจากนี้โหวตเตอร์คนนั้นอาจจะถูกระบุว่าเป็นสมาชิกของบางโหวตเตอร์กรุ๊ปนอกเหนือจากนี้ได้หากมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโหวตเตอร์กรุ๊ปนี้ที่ทำให้โหวตเตอร์คนนี้สนใจเกิน 50% ครับเช่นคุณบรูซนอกจากจะเป็นทุนนิยมอนุรักษ์นิยมและผู้มีรายได้ปานกลางแล้วยังเป็นผู้โดยสารหรือคอมมิวเตอร์เป็นชนกลุ่มน้อยทางชาติพันธุ์หรือ ethnic minority เป็นผู้รักชาติหรือ patriot เป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือ environmentalist และเป็นผู้เกษียณอายุหรือ retired ได้ด้วยครับโซนที่2จะเป็นพื้นที่ของไอคอนซึ่งแบ่งได้เป็น 1. ตัวแปรหรือค่าสถิติทางสังคมศาสตร์แสดงด้วยไอคอนทึบสีน้ำเงิน 2. สถานการณ์หรือ situation แสดงด้วยไอคอนทึบสีแดงทั้งนี้สถานการณ์จะปรากฏให้เห็นเมื่อความเข้มข้นหรือ intensity ของสถานการณ์นั้นมีค่าสูงเกินค่า start trigger นะครับและสถานการณ์นั้นจะหายไปเมื่อความเข้มข้นของสถานการณ์นั้นมีค่าต่ำกว่าค่า stop trigger ครับโดยปกติ start trigger จะมีค่าสูงกว่า stop trigger ซึ่งภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่า bifurcation ดังนั้นการแก้ไขสถานการณ์มันจะเป็นสิ่งที่ยากกว่าการป้องกันนะครับ 3. นโยบายต่างๆหรือ policy แสดงด้วยไอคอนสีขาวหรือสีเทาที่ล้อมกรอบด้วยสีเขียวหรือสีแดงและ 4. รัฐมนตรีหรือ minister ที่รับผิดชอบด้านต่างๆแสดงด้วยไอคอนที่มีหน้าคนพื้นหลังสีเขียวแสดงว่ารัฐมนตรีคนนั้นมีความจงรักภักดีหรือ loyalty ต่อเราสูงพื้นหลังสีส้มแสดงว่าความจงรักภักดีอยู่ในระดับปานกลางและพื้นหลังสีแดงแสดงว่าความจงรักภักดีอยู่ในระดับต่ำครับไอคอนทั้งหลายเหล่านี้จะนำมาแบ่งกลุ่มได้เป็น7กลุ่มได้แก่ 1. นโยบายต่างประเทศ 2. สวัสดิการ 3. เศรษฐกิจ 4. ภาษี 5. บริการสาธารณะ 6. กฎหมายและระเบียบ 7. คมนาคมนอกจากนี้ตรงกลางยังมีไอคอนรูปกำปั้นสีน้ำเงินแสดงถึงทุนทางการเมืองหรือ political capital ที่เรากำลังมีอยู่
และที่เราต้องใช้ในการผลักดันนโยบายต่างๆครับหากเรานำเมาส์มาวางค้างไว้ที่แต่ละไอคอนที่แทนตัวแปรสถานการณ์หรือนโยบายเราจะเห็นเส้นตรงพร้อมลูกศรที่กำลังวิ่งซึ่งแทนอิทธิพลหรือ influence ที่ตัวแปรสถานการณ์หรือนโยบายนั้นกำลังมีต่อค่าของตัวแปรความเข้มข้นของสถานการณ์อื่นๆหรือค่าความสุข happiness ของบาง voter group ซึ่งเราจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงนั้นในเทิร์นถัดไปครับหากทำให้เพิ่มขึ้นลูกศรจะเป็นสีเขียวหากทำให้ลดลงลูกศรจะเป็นสีแดงหากสัมพันธ์กันแต่ในขณะนั้นไม่ทำให้เพิ่มขึ้นหรือลดลงลูกศรจะเป็นสีเทาครับยิ่งลูกศรวิ่งเร็วอิทธิพลนั้นยิ่งสูงนั่นคือยิ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากครับหากเรานำเมาส์วางค้างไว้ที่แต่ละไอคอนที่แทนรัฐมนตรีเราจะเห็นเส้นสีเขียวที่วิ่งจากรัฐมนตรีไปที่ไอคอนทุนทางการเมืองตรงกลางแสดงถึงทุนทางการเมืองที่รัฐมนตรีคนนั้นกำลังให้ต่อเราและเส้นที่วิ่งมาจาก Voter Group ต่างๆแสดงให้เห็นอิทธิพลของความสุขของ Voter Group กลุ่มนั้นๆที่มีต่อความจงรักภักดีของรัฐมนตรีคนนั้นเพราะรัฐมนตรีคนนั้นเป็นตัวแทนหรือมีความเห็นอกเห็นใจหรือ Sympathy แก่ Voter Group กลุ่มนั้นครับและหากเราย้อนไปที่โซนแรกโดยนำเมาส์วางค้างที่ Voter Group ของบางกลุ่มเราจะเห็นอิทธิพลของตัวแปรสถานการณ์หรือนโยบายที่มีต่อความสุขของ Voter Group นั้นและเมื่อเราคลิกไปที่ Voter Group นั้นเราจะเห็นอิทธิพลของรัฐมนตรีคนที่มี Sympathy ต่อการเพิ่มจำนวนสมาชิกของ Voter Group นั้นด้วยครับต่อมาโซนที่3คือด้านบนสุดขวามือจะเป็นไอคอนบาร์ที่มีไอคอนให้เลือก9ตัวนะครับไอคอนแรกรูปปืนแสดงถึงกลุ่มกดดันทางการเมืองกลุ่มต่างๆและกลุ่มก่อการร้ายที่จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นจากการกดดันทางการเมืองที่ไม่สำเร็จนะครับทางขวาจะเป็นนโยบายด้านความปลอดภัยต่างๆซึ่งจ่ายโดยทุนทางการเมืองของเราและใช้ในการป้องกันการลอบสังหารนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือตัวเราที่เป็นผู้เล่นครับไอคอนที่2จะเป็นเมนูให้เราเลือกปรับขนาดของไอคอนด้านล่างในโซนที่2ครับโดยเราสามารถเลือกให้ขนาดสัมพันธ์กับ 1. ค่าของตัวแปรความเข้มข้นของสถานการณ์หรือความเข้มข้นของนโยบายเช่นจะอุดหนุนราคาสินค้าเกษตรเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่จะใช้จ่ายงบประมาณด้านกลาโหมเท่าไหร่เป็นต้นนะครับ 2. อิทธิพลของตัวแปรสถานการณ์หรือนโยบาย 3. ความนิยมที่มีต่อนโยบายสำหรับเฉพาะนโยบายเท่านั้นนะครับ 4. ขนาดงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับนโยบายนั้นทั้งบวกเช่นภาษีหรือค่าธรรมเนียมที่จับเก็บได้และลบสำหรับเฉพาะนโยบายเท่านั้นครับ 5. ถ่วงน้ำหนักระหว่างทั้ง4ข้อข้างต้นด้วยกันไอคอนที่3รูปกราฟแท่งจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับโหวตเตอร์ตั้งแต่ 1. ความตั้งใจของโหวตเตอร์ที่จะเลือกเรา 2. รายได้ของโหวตเตอร์เทียบระหว่างก่อนและหลังการหักภาษีหรือค่าธรรมเนียมและการรับเงินจากสวัสดิการหรือการอุดหนุนต่างๆของรัฐครับ 3. ความเห็นของแต่ละโหวตเตอร์กรุ๊ป 4. ตัวอย่างของโหวตเตอร์ที่นำมาเป็นโฟกัสกรุ๊ป 5. การเปลี่ยนแปลงของประเทศตั้งแต่เราเข้ารับตำแหน่งในวาระนี้และ 6. เข็มทิศที่แสดงว่ารัฐบาลของเรามีจุดยืนอยู่ตรงไหนในปริภูมิที่เป็นผลคูณของสเปกตรัมสังคมนิยมทุนนิยมและสเปกตรัมเสรีนิยมอนุรักษ์นิยมครับไอคอนที่ 4 รูปเงินดอลลาร์แสดงหน้ารายจ่ายของรัฐซึ่งแจกแจงองค์ประกอบต่างๆของรายจ่ายทั้งหมดไอคอนที่ 5 รูปหลอดไฟแสดงนโยบายใหม่ต่างๆที่ยังไม่ได้นำมาใช้แบ่งเป็น7ด้านเช่นเดียวกับไอคอนในโซนที่2นะครับนโยบายที่ขึ้นสีแดงแสดงว่าขณะนี้เรามีทุนทางการเมืองเหลือไม่พอที่จะผลักดันนโยบายนี้มาใช้ครับเมื่อเรากดแต่ละนโยบายดูเราจะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายนั้นได้แก่จำนวนเทิร์นหรือไตรมาสที่ต้องใช้ในการดำเนินนโยบายจนมีผลเต็มที่
ทุนทางการเมืองที่เราต้องจ่ายในการผลักดันนโยบายนั้นให้สำเร็จเป็นครั้งแรกรายจ่ายด้านงบประมาณที่น่าจะเป็นรายรับในรูปของภาษีหรือค่าธรรมเนียมที่น่าจะเป็นค่าประมาณของความนิยมที่มีต่อนโยบายนั้นและผลโดยประมาณที่นโยบายนั้นจะมีต่อความสุขหรือจำนวนของโหวตเตอร์กลุ่มต่างๆไอคอนที่6รูปถ้วยรางวัลแสดง achievement ต่างๆที่เราได้รับแล้วในการเล่นเกมนี้ไอคอนที่7รูปกลุ่มคนแสดงคณะรัฐมนตรีซึ่งเราสามารถไล่ออกตั้งคนอื่นแทนหรือปรับคณะรัฐมนตรีทั้งคณะก็ได้ครับไอคอนที่8รูปเฟืองจะใช้ปรับออปชันเกี่ยวกับเกมได้แก่ระดับเสียงต่างๆระดับแสงการเซฟเกมและการออกจากเกมไอคอนที่9รูปโบแสดงปัจจัยที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้แก่ 1. พรรคการเมืองได้แก่จำนวนสมาชิกพรรคจำนวนนักกิจกรรมหรือแอคทิวิสต์และเปอร์เซ็นต์โหวตเตอร์ที่แอคทิวิสต์สามารถกระตุ้นให้ออกมาโหวตได้ 2. คำประกาศหรือ manifesto ซึ่งเราสัญญาหรือ pledge ว่าจะทำให้ได้ภายในวาระการบริหารใหม่ครั้งหน้าหากได้รับการเลือกตั้งอีกตอนนี้ manifesto จะยังไม่ปรากฏเพราะเราจะสัญญาได้ในเทิร์นก่อนการเลือกตั้งครั้งใหม่เท่านั้นครับและหากเราชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ pledge นี้จะอยู่จนครบวาระการบริหารครั้งหน้าครับ 3. สุนทรพจน์หรือ speeches ที่จะทำได้ตั้งแต่3เทิร์นก่อนการเลือกตั้งครั้งใหม่และจะส่งผลต่อ voter group แตกต่างกันครับ 4. การระดมทุนหรือ fundraising ซึ่งแสดงงบประมาณในการรณรงค์หาเสียงของพรรคของเราเทียบกับพรรคอื่นและแสดงข้อมูลความใจกว้างหรือ generosity และความสุขของผู้บริจาคเงินให้พรรคครับ 5. การรับรู้หรือ perception ของสาธารณชนที่มีต่อคุณลักษณะของเรา3ด้านคือน่าเชื่อถือหรือไม่เป็นผู้นำที่เข้มแข็งหรือไม่และมีเมตตาหรือไม่ซึ่งเราสามารถทำโชว์ออกสื่อหรือ media stunt เพื่อปรับปรุงการรับรู้ในด้านนั้นๆได้โดยต้องจ่ายเป็นทุนทางการเมืองและอาจจะไม่สำเร็จหรือทำให้เกิดผลย้อนกลับก็ได้ครับไอคอนที่10รูปเอกสารเป็นรายงานประจำไตรมาสซึ่งเราจะได้เห็นรายงานนี้เมื่อเริ่มต้นเทิร์นใหม่ทุกเทิร์นตอนนี้จะยังดูไม่ได้เพราะเป็นเทิร์นแรกหลังการเลือกตั้งครับโซนที่4ด้านบนสุดตรงกลางจะแสดงเวลาที่เหลือในวาระการบริหารประเทศครับและโซนที่5ด้านบนสุดซ้ายมือจะแสดงรายได้รัฐรายจ่ายรัฐการขาดดุลงบประมาณและหนี้สาธารณะครับโดยเราสามารถกดเข้าไปดูองค์ประกอบของแต่ละตัวได้ครับหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากวิดีโอคลิปนี้นะครับและหากท่านชื่นชอบเนื้อหาขอความกรุณากดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ของช่องด้วยนะครับขอบพระคุณครับ